โลกของเรามีสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่เหตุการณ์แปลกประหลาดที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์บางเรื่องราวเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่งดงามและลึกลับบางเรื่องก็เกี่ยวข้องกับความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษย์ที่เกินขีดจำกัดหรือบางเรื่องก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้เลยซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องน่าอัศจรรย์จากทั่วโลกที่จะทำให้คุณนั้นต้องตกตะลึงโดยเรื่องราวน่าอัศจรรย์จากทั่วโลกมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะครับชายที่สามารถทนความหนาวสุดขั้วได้อย่างไม่น่าเชื่อในโลกนี้มีมนุษย์เพียงไม่กี่คนที่สามารถต้านทานสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบสุดขั้วได้อย่างไม่น่าเชื่อแต่มีชายอยู่คนหนึ่งนะครับที่ถูกขนานนามว่าเป็นมนุษย์น้ำแข็งเขามีชื่อว่าวิมฮอฟโดยตัวของเขานั้นสามารถที่จะทนความหนาวเย็นที่คนทั่วไปอาจจะเสียชีวิตได้วิมฮอฟเนี่ยเขาสร้างชื่อเสียงมาจากการทำลายสถิติโลกมากมายเกี่ยวกับความทนทานต่อความหนาวเย็นอย่างเช่นการปีนยอดเขาคิลิมันจาโรในแอฟริกาโดยใส่เพียงกางเกงขาสั้นตัวเดียวเท่านั้นและการแช่ตัวในน้ำแข็งเป็นเวลานานกว่า112นาทีซึ่งความสามารถของเขานั้นนะครับถูกศึกษาโดยนักวิทยาศาสตร์และพวกเขาก็พบว่าวิมฮอฟนั้นสามารถควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติและระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้โดยเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปนั้นไม่สามารถทำได้วิธีที่เขาใช้นะครับเรียกว่าวิธีวิมฮอฟซึ่งจะเป็นการฝึกหายใจและการทำสมาธิการสัมผัสกับความเย็นจัดอย่างต่อเนื่องโดยนักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบอีกนะครับว่าระดับออกซิเจนในร่างกายของเขานั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติในขณะที่เขากำลังใช้วิธีวิมฮอฟทำให้เขานั้นนะครับสามารถที่จะทนต่ออุณหภูมิต่ำแบบสุดขั้วได้โดยที่ไม่มีอาการของภาวะตัวเย็นเกินไปซึ่งเรื่องราวของวิมฮอฟนั้นก็อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถควบคุมร่างกายของตนเองได้ในระดับที่เหนือธรรมชาติหากมีการฝึกฝนที่เหมาะสมทะเลสาบสีชมพูที่ไม่เปลี่ยนสีแม้ตักออกมาบนโลกใบนี้มีทะเลสาบมากมายที่มีสีสันแปลกตาแต่ก็ไม่มีที่ไหนเหมือนกันกับทะเลสาบฮิวเลียในประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นทะเลสาบสีชมพูที่สดใสราวกับน้ำนมสตรอเบอรี่และที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือน้ำจากทะเลสาบแห่งนี้นะครับยังคงเป็นสีชมพูแม้เราจะตักมันออกมาใส่ภาชนะซึ่งทะเลสาบแห่งนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1802 โดยนักสำรวจชาวอังกฤษความพิเศษของทะเลสาบฮิวเลียเนี่ยอยู่ที่สีชมพูของน้ำซึ่งก็แตกต่างจากทะเลสาบสีสันแปลกๆทั่วไปอย่างเช่นทะเลสาบเรดบาร์ในเซเนกัลหรือว่าทะเลสาบซอตันในแคลิฟอร์เนียซึ่งสีของน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามมุมมองต่างๆหรือระดับความเข้มข้นของเกลือแต่น้ำจากทะเลสาบฮิวเลียเนี่ยจะไม่เปลี่ยนสีแม้ว่าเราจะตักมันขึ้นมาแล้วก็ตามซึ่งนี่นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องศึกษาสาเหตุกันอย่างจริงจังโดยในปัจจุบันนี้ก็มีข้อสันนิษฐานว่าสีชมพูของทะเลสาบฮิวเลียนั้นเกิดจากแบคทีเรียและสาหร่ายชนิดพิเศษที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาวะแวดล้อมที่มีความเค็มสูงนักวิทยาศาสตร์พบว่าสาหร่ายและแบคทีเรียนี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้น้ำเป็นสีชมพูโดยสาหร่ายเหล่านี้นะครับก็จะผลิตสารสีแดงที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดเดียวกับที่พบในแครอทและมะเขือเทศเมื่อสารเหล่านี้กระจายอยู่ในน้ำพวกมันเนี่ยจึงทำให้น้ำของทะเลสาบเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอย่างถาวรทะเลสาบฮิวเลียกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ดึงดูดนักวิทยาศาสตร์และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแม้ว่าจะมีการศึกษามากมายเกี่ยวกับมันแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถสร้างทะเลสาบสีชมพูแบบนี้ขึ้นมาได้เองซึ่งทำให้ทะเลสาบฮิวเลียนั้นยังคงเป็นปริศนาที่น่าอัศจรรย์ของโลกใบนี้ต่อไปหินที่เปล่งเสียงเองได้ตามธรรมชาติในโลกนี้มีสถานที่ลึกลับหลายแห่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยต้องตื่นตะลึงหนึ่งในนั้นก็คือถ้ำมอนเตซูมาในรัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้ำแห่งนี้นะครับมีสิ่งมหัศจรรย์ที่ยากจะอธิบายได้เพราะเมื่อสายลมพัดผ่านมาทางถ้ำหินภายในถ้ำนั้นก็จะเปล่งเสียงออกมาเหมือนกับเสียงขลุ่ยหรือเสียงดนตรีที่บรรเลงเองตามธรรมชาตินักสำรวจที่เข้าไปในถ้ำต่างบอกว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมด้วยเสียงดนตรีที่ดังขึ้นมาเองโดยไม่มีที่มาเสียงขลุ่ยที่เกิดขึ้นในถ้ำนั้นก็เป็นผลมาจากโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่แปลกประหลาดของผนังโดยในถ้ำจะมีโพรงขนาดเล็กนับไม่ถ้วนที่ทำหน้าที่คล้ายกันกับท่อของเครื่องดนตรีลมและเมื่อลมพัดผ่านมาผ่านช่องว่างเหล่านี้กระแสลมเนี่ยก็จะถูกบีบอัดและสร้างคลื่นในรูปแบบของแรงสั่นสะเทือน
ทำให้เกิดเสียงคล้ายเสียงขลุ่ยขึ้นมาซึ่งความพิเศษของเสียงนี้นะครับก็คือมันไม่ได้มีเพียงแค่โทนเดียวเท่านั้นแต่ยังสามารถเปลี่ยนเสียงไปในระดับต่างๆได้ตามทิศทางและความเร็วของลมนอกจากความน่าอัศจรรย์ของเสียงขลุ่ยที่เกิดขึ้นเองแล้วถ้ำมอนเตซูมาก็ยังเกี่ยวข้องกับตำนานของชนเผ่าพื้นเมืองชาวอเมริกันซึ่งเชื่อกันว่าเสียงดนตรีที่ได้ยินนั้นนะครับก็เป็นเสียงของวิญญาณผู้พิทักษ์ดินแดนหรือว่าข้อความจากบรรพบุรุษที่กำลังจะพยายามสื่อสารกับผู้ที่เดินทางผ่านไปในถ้ำแห่งนี้โดยนักสำรวจบางคนก็อ้างว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบหรือเสียงร้องเพลงแผ่วเบาที่ไม่สามารถอธิบายได้แม้จะมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเสียงขลุ่ยในถ้ำแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถสร้างแบบจำลองที่สามารถจำลองเสียงนี้ได้อย่างสมบูรณ์โดยนักวิจัยก็ยังคงพยายามศึกษาว่าเพราะเหตุใดเสียงจึงเปลี่ยนไปเองได้โดยไม่มีรูปแบบตายตัวซึ่งทำให้ถ้ำมอนเตซูมานั้นนะครับยังคงเป็นปริศนาที่น่าอัศจรรย์และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่ต้องการมาฟังเสียงลึกลับนี้ด้วยหูของตัวเองไฟนิรันดร์แห่งน้ำตกไฟนิรันดร์แห่งน้ำตก Eternal Flame สิ่งที่ทำให้น้ำตก Eternal Flame แตกต่างจากปรากฏการณ์ไฟธรรมชาติอื่นๆก็คือตำแหน่งของมันที่อยู่ด้านหลังม่านน้ำตกโดยตามปกติแล้วเปลวไฟที่เกิดจากก๊าซมีเทนนั้นก็มักจะพบในพื้นที่แห้งแล้งหรือในบริเวณที่ไม่มีน้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่องแต่สำหรับที่นี่เปลวไฟกลับสามารถลุกไหม้ได้แม้ว่าจะมีสายน้ำไหลตกลงมาตลอดเวลาทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกโดยนักวิทยาศาสตร์พยายามศึกษาที่มาของก๊าซมีเทนที่ทำให้ไฟลุกอย่างต่อเนื่องพวกเขานะครับพบว่าภายใต้พื้นดินบริเวณน้ำตกมีชั้นหินดินดานที่มีแหล่งสะสมก๊าซธรรมชาติอยู่ก๊าซมีเทนจากชั้นหินนี้ค่อยๆซึมออกมาตามรอยแยกของเปลือกโลกและเมื่อมันพบกับออกซิเจนในอากาศและถูกจุดไฟติดไปแล้วเปลวไฟจึงสามารถลุกไหม้ได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าบางครั้งเปลวไฟอาจจะดับลงเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นฝนตกหนักหรือกระแสลมแรงแต่ผู้คนที่เดินทางผ่านมาที่นี่ก็มักจะช่วยกันจุดไฟขึ้นมาใหม่โดยใช้ไฟแช็กหรือไม้ขีดและเพียงไม่นานเปลวไฟนั้นก็จะกลับลุกไหม้เช่นเดิมซึ่งน้ำตก Eternal Flame นั้นนะครับก็เป็นที่รู้จักในหมู่นักเดินทางและนักถ่ายภาพที่ต้องการบันทึกภาพของปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้นี้ด้วยภาพของเปลวไฟที่ลุกอยู่ท่ามกลางน้ำไหลกลายเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งแต่ก็งดงามในเวลาเดียวกันปรากฏการณ์นี้ยังเป็นที่น่าสนใจของนักวิทยาศาสตร์เพราะเป็นหลักฐานของการปล่อยก๊าซมีเทนจากธรรมชาติซึ่งมีความสำคัญต่อการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบของก๊าซเรือนกระจกและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแม่น้ำใต้ทะเลลึกในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มีสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่มันกลับมีอยู่จริงนั่นก็คือแม่น้ำใต้ทะเลซึ่งก็เป็นแม่น้ำที่ไหลอยู่ใต้ทะเลลึกในมหาสมุทรโดยสถานที่ที่โด่งดังที่สุดของปรากฏการณ์นี้อยู่ในประเทศเม็กซิโกที่ซึ่งนักดำน้ำสามารถพบเห็นแม่น้ำที่ไหลอยู่ภายใต้ถ้ำในน้ำราวกับเป็นโลกคู่ขนานใต้น้ำที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนแม่น้ำใต้ทะเลเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางเคมีที่น่าสนใจโดยน้ำในมหาสมุทรประกอบด้วยชั้นของน้ำที่มีระดับความเค็มที่ต่างกันน้ำมีความเข้มข้นของเกลือสูงกว่าจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจืดและเมื่อน้ำที่มีความเข้มข้นต่างกันมาเจอกันมันก็จะไม่ผสมเข้ากันในทันทีแต่จะแยกจากกันอย่างชัดเจนคล้ายกันกับแม่น้ำที่มันลอยอยู่บนน้ำโดยเฉพาะในถ้ำที่มีกระแสน้ำไหลผ่านเป็นประจำกระแสน้ำที่มีความหนาแน่นสูงก็จะรวมตัวกันเป็นแม่น้ำที่ไหลไปตามพื้นมหาสมุทรหรือพื้นถ้ำใต้น้ำที่ประเทศเม็กซิโกนักดำน้ำที่ลงไปสู่ระดับความลึกประมาณ30เมตรก็จะพบกับชั้นของน้ำจืดที่ใสราวกับคริสตัลแต่เมื่อพวกเขาดำลึกลงไปมากกว่านั้นประมาณ60เมตรก็จะพบเจอกับแม่น้ำที่ไหลอยู่ภายในถ้ำโดยจะมีขอบบางๆปกคลุมอยู่เหนือผิวน้ำราวกับเป็นแม่น้ำบนพื้นดินที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้และซากใบไม้ที่ร่วงหล่นซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับทำให้เกิดหมอกบางๆเหมือนกับแม่น้ำใต้ทะเลเกิดจากไฮโดรเจนซัลไฟด์โดยเป็นก๊าซที่เกิดมาจากกระบวนการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุในถ้ำใต้น้ำและเมื่อก๊าซนี้ละลายอยู่ในชั้นของน้ำเค็มมันก็จะสร้างหมอกที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำทำให้เกิดภาพลวงตาราวกับว่ามันมีน้ำสองชั้นที่ไม่เกี่ยวข้องกันซึ่งนักดำน้ำที่ได้เข้าไปสำรวจปรากฏการณ์นี้ต่างบรรยายว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งราวกับว่ามีแม่น้ำไหลอยู่ในอาณาจักรลับใต้ทะเลพวกเขายังสามารถมองเห็นกระแสน้ำที่ไหลอย่างชัดเจนคล้ายกันกับแม่น้ำบนบกที่มีทิศทางในการไหลของตัวเองเสียงลึกลับจากท้องฟ้าปรากฏการณ์เดอะฮัมป์ที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้
โดยในช่วงหลาย10 ปีที่ผ่านมานะครับมีรายงานจากผู้คนทั่วโลกเกี่ยวข้องกับเสียงฮัมลึกลับซึ่งก็เป็นเสียงต่ำๆที่ดังมาจากท้องฟ้าโดยไม่มีแหล่งกำเนิดอย่างชัดเจนผู้ที่ได้ยินเสียงนี้อธิบายว่ามันคล้ายกันกับเสียงเครื่องยนต์ดีเซลที่ทำงานอยู่ห่างไกลหรือเสียงสั่นสะเทือนที่แทรกอยู่ในอากาศโดยเสียงนี้สามารถได้ยินเป็นเวลาหลายชั่วโมงในบางครั้งก็กินเวลานานหลายวันหรือแม้แต่หลายสัปดาห์และสิ่งที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้แปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นก็คือมันมีเพียงแค่บางคนเท่านั้นที่สามารถได้ยินเสียงนี้โดยรายงานเกี่ยวกับเดอะฮัมมีมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี 1950 และพบได้ในหลายประเทศอย่างเช่นสหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แต่หนึ่งในสถานที่ที่มีรายงานมากที่สุดนั่นก็คือเมืองทาวรัฐเม็กซิโกจนได้รับฉายาว่าทาวฮัมซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยหลายคนนะครับก็กำลังพยายามหาสาเหตุของเสียงฮัมปริศนานี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วและก็มีหลายทฤษฎีที่ถูกเสนอขึ้นมาซึ่งทฤษฎีแรกนะครับก็คือคลื่นความถี่ต่ำของโลกทฤษฎีที่2ก็คือเสียงจากโครงสร้างพื้นฐานของมนุษย์ทฤษฎีที่3ก็คือเสียงจากสนามแม่เหล็กของโลกและทฤษฎีที่4ก็คือผลกระทบทางชีวภาพของสมองมนุษย์ซึ่งผู้ที่สามารถได้ยินเสียงเดอะฮัมนี้นะครับบางคนก็บอกว่ามันรบกวนชีวิตประจำวันของพวกเขามากบางคนเนี่ยไม่สามารถหลับได้เลยมีอาการปวดศีรษะและเกิดความเครียดอย่างรุนแรงโดยมีรายงานข่าวว่าบางกลุ่มนั้นถึงกับต้องย้ายที่อยู่เพื่อหนีจากเสียงนี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับพวกเขานั้นก็ยังคงได้ยินเสียงมันอยู่ดีหินปริศนาที่เดินได้แห่งหุบเขามรณะกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งของอุทยานแห่งชาติเดธวันเลย์ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกามีหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องงุนงงมากนานหลาย10 ปีซึ่งนั่นนะครับก็คือปรากฏการณ์หินเดินได้หรือก้อนหินที่สามารถเคลื่อนที่เองได้โดยไม่มีใครผลักโดยเรื่องราวของหินเดินได้นี้นะครับเริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เมื่อนักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์เดินทางมายังพื้นที่แห่งนี้ซึ่งก็เป็นพื้นที่ดินแดนแห้งแล้งใจกลางหุบเขามรณะพวกเขานะครับพบว่ามีก้อนหินขนาดเล็กและขนาดใหญ่จำนวนมากที่นี่โดยมันมีร่องรอยการเคลื่อนที่เป็นทางยาวอยู่ด้านหลังแต่กลับไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตหรือพลังงานใดๆที่สามารถผลักพวกมันได้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เสนอทฤษฎีหลายแบบนะครับเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้ซึ่งก็มีตั้งแต่ความเชื่อทางไสยศาสตร์ไปจนถึงคำอธิบายทางฟิสิกส์โดยทฤษฎีแรกนักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่ามันอาจจะเป็นแรงลึกลับนะครับของสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นและทฤษฎีที่2ก็คือมันอาจจะเป็นแรงลมมหาศาลและทฤษฎีที่3ก็คือนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าน้ำแข็งนั้นก็เป็นกุญแจสำคัญเพราะว่าในปี 2014 ทีมวิจัยของแคลิฟอร์เนียนะครับก็ได้ทำการทดลองและพบคำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุดโดยพวกเขาพบว่าในช่วงฤดูหนาวชั้นน้ำแข็งบางๆบนพื้นที่แห่งนี้ก็จะแข็งตัวและกลายเป็นน้ำแข็งแต่เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นน้ำแข็งก็จะเริ่มละลายและกลายเป็นแผ่นบางๆที่สามารถเคลื่อนตัวไปตามกระแสลมได้และเมื่อแผ่นน้ำแข็งเหล่านี้เคลื่อนที่ไปมันก็จะสามารถผลักหินให้เคลื่อนที่ไปพร้อมกันได้ซึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีนี้นะครับนักวิจัยก็ได้ติดกล้องและเครื่องวัดสภาพอากาศโดยรอบและภายหลังก็พบว่าหินมันเริ่มเคลื่อนที่ในช่วงเวลาที่มีแผ่นน้ำแข็งบางๆก่อตัวขึ้นในช่วงกลางคืนและเมื่อน้ำแข็งละลายในตอนกลางวันแรงผลักดันของน้ำและกระแสลมอ่อนๆก็สามารถทำให้หินนั้นเคลื่อนที่ไปได้แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้นะครับแต่ความลึกลับของหินเดินได้ก็ยังคงทำให้ผู้คนจากทั่วโลกยังคงประหลาดใจและหลงไหลกับพลังของธรรมชาติที่ดูเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวน่าเหลือเชื่อที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับโลกของเรานั้นนะครับก็เต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้กลับเกิดขึ้นจริงในบางเรื่องเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติที่หาคำตอบและคำอธิบายได้ยากบางเรื่องก็เป็นความบังเอิญที่แทบจะไม่น่าเกิดขึ้นได้หรือในบางครั้งก็อาจจะเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่ยังหาคำตอบไม่ได้ซึ่งหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ